กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะต้มซามารายงานตัว วันนี้เขาจะเนี่ยอ่าทะเลถังพ่อแม่พี่น้องมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเขาจะเริ่มจากใส่เนื้อครับเขาจะเอาเนื้อมาใส่กระทะให้มันละลายก่อนนะครับครับเนยละลายเรียบร้อยแล้วเราจะใส่กระเทียมนะครับผมกระเทียมสับที่จริงต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับแต่วันนี้ผมใช้เนยเค็มนะครับผมก็เลยไม่ต้องใส่นะครับโอ้ยซึ่งหอมแต่หอมว่าเนยกับกระเทียมครับพอใส่กระเทียมไปเหลืองๆได้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่พริกเผานะครับผมพริกเผาแล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่พริกป่นกับผงปาปริก้านะจ๊ะพริกป่นกับผงปาปริก้าตามไปด้วยน้ำตาลทรายนะครับผมตามด้วยนมนะครับหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ทะเลลงไปนะครับมีปลาหมึกหอยแมงผู้ข้าวโพดแล้วก็กุ้งนะครับทะเลผมลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือผัดเข้าเครื่องให้เครื่องเข้านะครับผมครับผมผัดให้เข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยเราจะโรยหน้าด้วยต้นหอมนะครับผมแทมหอมที่สุดน่ากินที่สุดถ้าอยู่กรุงเทพนี่ผมจะใส่หอยแมงผู้นิวซีแลนด์นะตัวใหญ่ดีโอ้โหหน้าตาพ่อแม่พี่น้องหน้าตาสวยแล้วก็หอมกล่าวสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องต้มซาพากินโชว์มารายงานตัวครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องทะเลถังเนี่ยสดๆหอมๆเจ๊กี้เลยนะลุยเลยดีกว่าเนาะเย็นแล้วมันจะบาล้ำพ่อแม่พี่น้องหอมแต่หอมว่าหาก็เขาก็ป่าล้ำๆมานั่งกินก็ต้มซาเนอะพ่อแม่พี่น้องกุ้งก็กุ้งก็ไส้พอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่น้อยไปบ่ใหญ่ไปนะครับผมปลาหมึกไข่ครับผมเพชรพริกผงพ่อแม่พี่น้องเพชรพริกผงเผ็ดหวานมันแล้วก็รสชาติของทะเลเหมาะพ่อแม่พี่น้อง
มอมแมมกินข้าวเรียบร้อยป่ะไหมพี่น้องต้อมบ่ฮื้อก่อนเลยวันนี้ป้าก่อนเนาะจิ้มซีฟู้ดกับหม้อป่ะไหมพี่น้องเนี่ยง่ายๆแต่ล้ำขนาดป่ะไหมพี่น้องจะชวนกินข้าวหมดจังจิ้มซีฟู้ดนี่สุดยอดเลยป่ะไหมพี่น้องวันนี้ไม่ต้องรอกินมันไม่จะเปลือกหอย
กินบ่ได้มาแม้วันนี้เมนูนี้แนะนำเลยปอมให้ไปน้องล้ำย่าตามต้มย่าตามต้มตามหน้าคลิปได้เลยปอมให้ไปน้องอู้ล้ำขนาดอ้าวง่ายต้องบอกแล้วว่ามือ2 ตัวก็ว่าอยู่ให้ข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แฝดประมาณพี่น้องหน้าเหมือนกันเดะแล้วตัวเมียเหมือนกันเดะแล้วก็เพิ่งคลอดลูกเหมือนกันเดะเหมือนกันเดะเอ้ามอมมี2 มอมแฟดป้อมไม่ไปช่องหมาไม่ต้องนั่นน่ะกินขนมปังแตนสีเหมือนกันประมาณไม่ออกสีเหมือนกันหน้าเหมือนกันแล้วเป็นตัวเมียเหมือนกันเพิ่งคลอดลูกเหมือนกันโอ้ยเป็นยังเหมือนกันแต่เหมือนกันว่า
ตัวเหมือนกันเด้เลยมอมเลยมอมหนึ่งมอมสองอ่ะมอมเพ่มอมตัวนี้อ่ะคือมันโอ้หน้าเหมือนกันได้เหมือนกันว่าตอนแรกมันก็กลัวหลังๆมาบอกกลัวผมไม่เป็นไรมันชิ้นเดียวไม่จะเปลือกหอยกับมอมเบยปุ่นไปกินขนมปังมันป่ะก็จะเลอะๆน้อยนึง ผมไม่เป็นน้องอู้แต่ล้ำขนาดหนังซ้ายขวาเลยสุดยอดผมไม่เป็นน้องโอ้ยแนะนำเลยผมไม่เป็นน้อง ล้ำแต่ล้ำหวาน
มเอาละบอกใหม่ไม่น้องเนาะเมนูนี่ตึงว่า ตึงว่าล้ำแต่ลำหวานเนาะบอกใหม่ไปน้องเมื่อนานละหลายเดือนขนาดเนาะจะเป็นเป็น5-6 เดือนแล้วก็6-7 เดือนแล้วบอกใหม่ไปน้องปกติไม่ได้กินทะเลถางเมนูนี้เนาะบอกใหม่ไปน้องแนะนำเลยครับผมล้ำแต่ลำหวานเนาะรสชาติตึงว่าถ้าแพ้ชอบเผ็ดนะบอกใหม่ไปน้องฮื้อใส่พริกป่นลงไปนักๆหน่อยเนาะแล้วก็มาจิ้มกับซีฟู้ดตึงหว่าคือหว่าแล้วก็มอมแมมบอกใหม่พี่น้องผมนึกว่ามันมีตัวเดียวเนาะต้องยายจ๋าฮื้อบอกใหม่พี่น้องพอมอมแมมเนาะมอมแมมมันมี2มอมแมมมอมแมม1มอมแมม2ตัวเท่ากันเด้พร้อมเหมือนกันเด้แล้วเป็นตัวเมียเหมือนกันแฮมแล้วพึ่งคลอดลูกเหมือนกันแฮมเนาะบอกใหม่พี่น้องอันยังจะเหมือนกันขนาดนั้นเนาะไปบอกใหม่พี่น้องต้อมก็จะลาไปด้วยมอมแบม1กับ2เนาะต้มผึ่งหู้ว่ามี2ตัวเนาะบอกใหม่พี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลาไปด้วยภาพบรรยากาศมอมแบม2มอมแบมนะครับผมเนาะแฮมตัวฮื้อเข้าล่าต้องคิดว่ามีตัวเดียวแฮมตัวฮื้อเข้าล่าแฮมตัวยังไม่ได้ฮื้อเตียงเนาะบอกใหม่พี่น้องหมดแล้วคนขนมปังกับมีซื้อมาชิ้นเดียวเนาะบอกใหม่พี่น้องเนาะก็เห็นใจเนาะหมามันขยะกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศมอมแมม2มอมแมมเนอร์เนาะเป็นกำลังใจให้ต้มสาจิมนะครับเนาะป้ากันคลิปหน้ามาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรยังนะครับสำหรับคลิปนี้ต้มสาพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ